สวัสดีครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เรากะว่าจะเข้างานจะพาเพื่อนๆไปชมงานคาปัสที่เฉิงตูต่อนั่นเองครับเมื่อวานตื่นเต้นกับหลายๆอย่างตอนแรกที่มาคิดว่างานจะไม่ค่อยมีอะไรแต่สุดท้ายสนุก เปิดโลกมากๆก็โพสต์ใน Facebook ไปเพื่อนๆก็ตื่นเต้นแล้วก็หลายๆคนถามเรื่องสิทธิบัตรเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันก็ถือว่าเป็นทางเลือกในอนาคตไงถ้าเกิดว่าเราหาเครื่องไม่ได้ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีของแล้วแต่ที่จีนเขามีทำแบบนี้ซัพพอร์ตมาผมว่าเขาโอเคนะงานนี้ถามว่าจะเหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ทำอู่หรือทำร้านอะไหล่นะครับก็ถ้าเกิดปีหน้าเขาจัดอีกนะครับคาฟัสเฉิงตูก็ลองบินมาดูกันได้นะครับมาดิวกับพวกโรงงานต่างๆแต่ละที่เป็นโรงงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยคือเมื่อก่อนอาจจะต้องบินมาไปตามโรงงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยมันเป็นเหมือนงานที่รวมโรงงานที่ผลิตเครื่องมือแล้วก็อะไหล่รถทั้งหมดมารวมอยู่ในที่เดียวทำให้มางานเดียวสามารถดิวไปได้จบเลยนะครับเมื่อวานก็เจอพี่จากอู่สตอมกาละเขาก็มาดิวงานเอาไว้ความยากของที่นี่คือเขาไม่พูดภาษาอังกฤษแต่ขยันคุยซะด้วย ขยันชวนคุยมากครับเราเข้ามาข้างในมาเดินต่อกันพอ3เก็บรายละเอียดกันหน่อยดีกว่านะครับโซนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องมือนี่ร้านนี้เป็นร้านคาแคร์มีครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเก้าอี้ถังเบาะเครื่องมือง่ายมาร้านเดียวขอคอนแทคเปิดคาแคร์ได้เลย ในราคาแบบประหยัดอ่ะร้านนี้ไม่มีของมาตั้งโชว์ก็จริงนะแต่ดูที่เขาขายดิชุดแปลงหน้ามีครบเลยจากเนี่ยเล็กซัส S200 ES200 เนี่ยเปลี่ยนหน้าได้เนี่ยมีชุดแปลงหมดเลยทั้งคันเลยเนี่ยแลนด์คูแปลงหน้ามีหมดเลยของแลนด์คูอะร้านเนี้ยเอาจริงชุดแปลงหน้าบ้านเราพวกเอาผ่านเวอร์ไฟนี่แหละก็จากที่นี่แหละมีครบอีกอย่างหนึ่งที่เห็นเยอะในงานนี้ก็คือพวกเนี่ยแหละการเฟซออฟอะที่จากตัวเก่าเป็นตัวใหม่หรือจากตัวรองเป็นตัวท็อปอะของงานที่จีนเนี่ยมีครบเกือบทุกอย่างเลยแต่แค่เขาไม่ได้เอาของมาเขาก็ทำเป็นโปสเตอร์แล้วก็มาคุยมาดีลกันได้โซนตรงนี้จะเป็นเวิร์กช็อปครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วจะโชว์อุปกรณ์แล้วก็สอนเกือบทั้งหมดเลยนะครับเกี่ยวกับการเคาะทำสีรถยนต์อันนี้น่าจุดๆนี่น่าจะเป็นการสแกน 3D แน่เลยเนี่ยมีรวมถึงขัดด้วยนะครับเนี่ยเมื่อวานเขาจะสอนวิธีเคาะขัดเชื่อมมีหมดเลยโดยที่อุปกรณ์ทั้งหมดจะเป็นของแบรนด์เขาของแบรนด์จีนเนี่ยเห็นปะมีอุปกรณ์ทั้งหมดเลยเห็นมีคนมาเวิร์กช็อปมาลองเรียนกันอยู่เหมือนครบวงจรในการทำอู่สีอุปกรณ์ของเจ้านี้มีหมดเลยครับเหมือนถ้าใครสนใจซื้อหรืออะไรเนี่ยก็มาเรียนกับเขาได้ด้วยครับรวมถึงพวกหัวพ่นสีดูครับมีหลากหลายด้วยนะหัวพ่นสีเขาก็เอามาโชว์มาขายเดี๋ยวนี้หัวพ่นสีก็เป็นเหมือนงานศิลปะมีลวดลายนะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกเครื่องสแกน 3D ตัวถังนะครับจะเปิดอู่ทำอะไรนี่มาดูของที่จีนก่อนได้เลยครับพวกแผ่นเพจสีต่างๆชุดผสมสีมีครบเลยครับส่วนฝั่งนี้ก็เป็นจำลองร้านตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนยางนะครับอุปกรณ์มีครบเลยมีที่ถ่วงล้อเปลี่ยนยางทั้งหมดนะครับแล้วก็เนี่ยสามารถตั้งศูนย์ได้ขายอุปกรณ์ด้วยแล้วก็เหมือนเป็นเวิร์กช็อปไปในตัวนี่มีที่เทน้ำมันเครื่องใส่เนาะแต่บ้านเราจริงๆก็น่าจะใช้ฮอยจากที่จีนกันมีบ้างอยู่เหมือนกันนะอันนี้ไม่รู้แบรนด์อะไรเหมือนกันยูนิตหรืออะไรเนี่ยเขามาทั้งเซตเลยมีครบหมดยันเครื่องถอดยางนะครับที่ดูนะเหมือนทางจีนเขาจะเอาพวกนักศึกษามางานนี้เยอะมากเลยนะเหมือนเอานักเรียนมาทัศนศึกษาแล้วก็มาดูงานมาศึกษาอะไรเกี่ยวกับงานช่างงานเกี่ยวกับรถผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้น่าจะเยอะกว่าเดิมด้วยเนี่ยอาจจะพานักศึกษาเข้ามาโซนนี้กันครับร้านนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
ซื้อแบบนี้ไปเข้าไปเมืองไทยไปใส่รถได้เลย เขาแต่งให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ Ford FJ 250เขาจะมีการแบบว่า modify หรือตกแต่งของพวงมาลัยเดิมครับ อย่างเช่นคาร์บอนครับนี่ Ford F 150ทำคาร์บอนให้เรียบร้อยแล้วงานดีเถอะดูสิงานใช้ได้เถอะเอาง่ายๆก็เอาพวงมาลัยเขาไปแล้วก็ไปใส่ของเดิมเนี่ยมีใส่สายไฟให้ใส่แป้นแต่เดิมจบเลย G Class ก็มีครับทำเป็นคาร์บอนครับผม ทำให้เรียบร้อยแล้วครับเอาไปตั้งไว้ที่ร้านจับใส่ให้ลูกค้าได้เลยฟิลพวงมาลัยเดิมแต่แอบตกแต่งเล็กน้อยนี่ F30 ครับรุ่นยอดฮิตในบ้านเรามีหมดครับนี่ทำเป็นคาร์บอนให้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นพวก LC 300นี่จะเป็นคาร์บอนแบบฟิลนะคาร์บอนฟอร์ดนะนั่นแน่แถมมีแบบใส่เกล็ดสีๆไปด้วยนั่นแน่โธ่อันนี้เป็นอารมณ์แบบหุ้มอาคันทาร่านะครับก็ทำได้ส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบหุ้มคาร์บอนอันนี้ก็เป็นคาร์บอนผสมอาคันทาร่าอันนี้สำหรับ Xiaomi U7 อันนี้ E90 ครับนั่นแน่เนียนเถอะผมว่าราคาไม่แพงอ่ะก็ลองเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าเนี้ยแต่ผมว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้มาอาจจะแบบว่าดูตามเว็บตามอะไรกันเนาะแล้วก็สั่งกันพวกไฟครับระยิบระยับมีหมดเลยในของ Tesla Model Y Ford Raptor พูดถึงที่จีนคนทำอะไรเยอะเหมือนกันนะ AF 150เนี่ยเป็นไงเห็นป้ายไฟสามารถติดไฟได้ทุกจุดอ่ะจะเป็นแนวไหนดูดิมีเป็นดาวๆด้วยนี่ครับเป็นแนวตกแต่งภายในนะครับโอ้โหสีภายในจะแสบตาไปไหมเนี่ยคือพูดง่ายๆมีทริมเดิมโรงงานก็มีอยู่แล้วใช่ปะไม่พอครับพี่เขาจัดให้ครับพี่จัดของแต่งให้จะติดทั้งคันนี่สุดๆไปเลยอันนี้เป็นพวกสปอร์ตไลท์ต่างๆนะครับของรถออฟโรดนะครับพวกของออฟโรดก็เยอะนะผมว่าที่จริงรถออฟโรดค่อนข้างที่จะฮิตเพราะว่าประเทศเขาใหญ่แล้วสามารถที่จะโรดทริปไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ได้สนุกนะครับนี่โอ้นี่อะไรอะฟิตติ้งครับสายถักเอิร์นเดี๋ยวดูมีครบจะเอาแบบไหนสีเดียวกับเอิร์นด้วยสายถักมีทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นพวกสายเบิ่งสายเบรกหรืออะไรจะเอาสีอะไรมีหมดอันไหนเป็นไงมีทุกไซส์น่าจะเป็นโรงงานผลิตพวกน้ำมันเครื่องแน่เลยมีหมดทุกอย่างเลยอันนี้เหมือนแบบผมว่าน่าจะดีลกับโรงงานแล้วสามารถสั่งให้เขาผสมได้ตามใจชัวร์มีสีให้ดูเลือกสีเลือกอะไรผลิตภัณฑ์ทำได้หมดบูธนี้ก็โทโบ โทโบเต็มไปหมดเลยไซส์เบิ่มเลยนี่มีตอกรหัสอะไรหมดแล้วดงฟังนี่ครับเขียนไว้ไม่ใช่กาเลตแต่อย่างใดชื่อแบรนด์ว่าดงฟังแต่จากที่คุยวันนั้นอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกโทโบรถบรรทุกรถแท็กเตอร์อะไรเงี้ยเนี่ยแต่ละร้านเฮียเมื่อวานที่เราแวะไปดูอ่ะอันนั้นน่าจะมีเป็นของรถเก่งด้วยเพราะใบแบบมีทำเป็นบิลเลตอะไรด้วยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวทเกตกระป๋องในตัวแต่จริงๆสุดท้ายอ่ะมันก็ใส่ได้หมดอะถ้าเอาไปใส่นะส่วนใหญ่น่าจะเป็นพวกเครื่องมือหนักจะส่วนมากแต่สวยนะทำไมเล่นไปโทโบจีนเราก็ผลิตนะครับนี่ GT 35ของเขาจะเป็นโทโบสำหรับบางทีอุตสาหกรรมหนักด้วยอะไรเงี้ยรถบรรทุกอะไรเงี้ยนะเนี่ยอาจจะเนี่ยพวกนี้อาจจะเป็นพวกโทโบอุตสาหกรรมหนักหน่อยโทโบลูกสีแดงเลยแต่ว่าเลยชุดซ่อมโทโบก็มีหมดนะครับเดี๋ยวเขาแยกเป็นให้ดูอะไรนี่ใครบอกว่าไม่มีบิลเลตดงฟังเขาก็มีใบบิลเลตเนี่ยเอาเห็นสำนักนี้แต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่ได้เข้ามาดูอะไรเนี่ย B10 เหรออ่านว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะแต่เป็นพาร์ทพวก BM ครับแล้วก็น่าจะเป็นล้อสั่งตัดดูแคตตาล็อกหน่อยดีกว่าเขาทำอะไรบ้างโอ้ดูโรงงานเขา
เบลเลอร์บัตเทอร์แต่ละที่นี่คือโรงงานเขาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะผมว่าโอ้โหพาร์ทมีหมดเลยว่ะ M4 ก็มีรอบคันเลยนี่เป็นสำนักแต่งจีนนะครับผมเป็นไง G60 G20 BM ล้วนๆเลยเนี่ยอันนี้ M2 G87 มีชุดรอบคัน X3 BM ล้วนเลยแบบพาร์ทรอบคันอ่ะโอ้โหเนี่ยมีหมดเกือบทุกรุ่นนะ可以可以，你可以拿走。แล้วก็พวกเทสลาครับส่วนใหญ่เป็นรถใหม่ๆแล้วก็พวกรถไฟฟ้าพวกเทสลาพวกเสี่ยวมี่อะไรเงี้ยแต่เขาจะมีโลโก้แบรนด์เขาด้วยนะมีหลากหลายรุ่นวัสดุน่าจะเป็นพวกพลาสติกนะดุมต่างๆผลิตได้หมดดุมฮับลูกปืนล้อมีหมดหลากหลายประเทศครับพวกชุดซ่อมพวกพาร์ทจุกจิกในรถมีหมดนะลูกลอกอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยมีหลากหลายรุ่นหลากหลายรถของกระจุกกระจิกอะเนี่ยปั๊มน้ำต่างๆมีหมดเลยนะครับจากที่ดูแต่ละที่เนี่ยโรงงานบะหือมาทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้คือจีนนี่เป็นเจ้าอุตสาหกรรมแห่งโลกเลยเพราะว่าโรงงานเยอะมากแล้วคืองานนี้มันเหมือนแบบรวมโรงงานแทบจะทั่วประเทศจีนอะโรงงานเต็มไปหมดบางทีมันแบบคุ้มเปล่าวะกับแบบของชิ้นเล็กๆมันมีหมดอะจุกจิกอะไอชุดเซนเซอร์อะไรเงี้ยอะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยชุดโอเวอร์ฮอลพวกไดเชิงไดชาร์จครับมีหมดเลยอะปุ๊กตัวเล็กตัวน้อยคือแบบผลิตได้หมดแล้วอะผลิตเครื่องได้ผมนี่ตื่นเต้นมากอะไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ามันไปใช้งานอะมันจะทนหรือเปล่านะอย่างเกียร์ ZF อย่างเงี้ยมันจะทนสู้ของจริงได้หรือเปล่าเพราะว่าจากที่ดูอย่างเครื่องเคอย่างเงี้ยมีเนียมันก็ดูแปลกๆนิดนึงแต่ถ้ามันไม่มีเครื่องอีกหน่อยแล้วแบบมันเป็นเครื่องใหม่มันก็เป็นทางเลือกเหมือนกันนะเอางี้ถ้าใครแบบว่าเคยลองเครื่องจากจีนก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยอยากรู้อารมณ์แบบว่าเหมือนเราเมื่อก่อนเราวางช็อตบล็อก K24 ท่อนตรงเชียงกงแล้วก็เซตโทโบแล้วก็วิ่งกันใช่ปะได้400ม้าอะไรก็ว่าไปอยากรู้ว่ามีใครวางช็อตบล็อกท่อนตรง K24 จีนและเซตโทโบบ้างเครื่องจีนโทโบจีนแรงม้าได้เท่าไหร่อยากรู้ อยากรู้มันเป็นไงถ้ามันทนนี่ผมว่าเป็นเรื่องเลยนะลูกสูบผมมีหมดเลยครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกลูกสูบรถเดิมรถกระบะรถอะไรก็ว่ากันไปแต่สามารถที่จะผลิตลูกเดิมทดแทนได้นะครับไม่ใช่ลูกซิ่งเนี่ยลูกวอลโว่ลูกฟอร์ดโฟกัส 1.6 อะไรเงี้ยครับฟิลลูกเดิมก็สามารถทำได้ลูกสูบพวก Honda ก็ทำได้นะลูกเดิมลูกอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราต้องแบบบางทีหาพวกลูกเดิมๆเก่าๆมาใส่เครื่องกันใช่ไหมบางทีแบบว่าเอาลูกเจเดิมมาใส่อะไรเงี้ยอาจจะเก่าแล้วสึกแล้วอะไรเงี้ยพี่จีนเขามีผลิตใหม่ครับเราสามารถที่จะสั่งลูกเดิมๆหรือการพกโอเวอร์ฮอลเครื่องอาจจะประหยัดลงนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสอะไรนะผมว่าเนี่ยมีหมดเลยไม้พลาสติกเมื่อก่อนเคที่ว่าผมว่ามีพวกเคสั่งจีนได้หมดไอ้พวกไม้ตีกองที่ของเราตะเกียบที่ตอนนั้นมันตีหักแล้วถ้าเราจะไปหามือสองมันโอกาสแยกขายยากใช่ปะไอ้พวกนี้เขามีขายหมดสั่งให้เขาผลิตได้แล้วก็โซ่ได้เอาจริงซื้อเขาถูกกว่าสมมติเราทีดีกันเองอย่างเงี้ยชาร์ปก็มีนะครับชาร์ปเดิมเนี่ยบูธนี้ยังไม่เปิดแต่บูธนี้ขายอะไรรู้ไหมครับขายแพรครับแพรรถก็ทำได้ครับมีหมดเลย Honda Toyota BM มิตซูอะไรก็ว่ากันไปมีทุกรุ่นจีนผลิตแพรเหมือนกันนะครับอารมณ์หาแพรมือสองหรือแพรมือสองบางทีเป็นสนิมหาขึ้นไม่ได้จีนมีครับโอ้โหเอาเรื่องอันนี้เป็นแนวพวกเบรกเดิมครับเบรกเดิมจากโรงงานแต่ว่าก็ผลิตขึ้นมาใหม่ให้ได้นะครับมีครบทุกแบบเลยคัดแผ่นเดียวจะเอาวัสดุแบบไหน
พี่จินจากการทำให้ได้หมดอะไรโชคเดิมแลกนะครับปีกนกบางทีแบบของพวกเนี้ยอู่บ้านเราก็เหมือนเป็นทางเลือกให้ลูกค้าเนาะเป็นช้อยส์บางคนอยากที่จะซื้อของเบิกศูนย์ก็ซื้อไปนะครับที่มีงบประมาณแต่ถ้าบางคนอยากที่จะแบบแค่เปลี่ยนให้มันใหม่แล้วก็พอใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ยบางทีก็จะเป็นอะไหล่พวกนี้แหละเป็นอะไหล่เทียบอะไหล่ OEM ทางเลือกให้กับลูกค้านะครับในการซ่อมรถเดิมอะไรเงี้ยอย่างเราด้วยไม่ต้องนะเราบางทีอันไหนใช้อะไหล่เทียบได้บางทีเราก็เลือกอะไหล่เทียบครับประหยัดกว่าอาจจะเปลี่ยนบ่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับแต่มันก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะถ้าความเป็นจริงแล้วอะนี่พวกออยล์คูลเลอร์พวกรถแบบใหม่ๆครับเขาก็มีหมดเลยนะการเดินงานในวันนี้เราใส่ X-Step ที่เพิ่งซื้อมาก็ใช้ได้อยู่นะใส่เดินงานตอนแรกเราเอาโวเมโลมาแต่โวเมโลมันยืนยากนิดนึงก็เลยวันนี้ลองเปลี่ยนดูเป็น X-Step 2,000 กิโล 5.0 Pro มาจีนไม่ซื้อรองเท้าจีนเดี๋ยวหาว่ามาไม่ถึงตอนแรกจะไปดูพวกแบรนด์อื่นมันก็ถูกกว่ากันนะแต่ถูกกว่ากันไม่เยอะถูกกว่ากันแค่1,000 เดียวคอนเซปต์เรานักวิ่งเอาท์เลทครับของลดราคาเราก็เลยซื้อเลยลอง X-Step มาใช้ดูนี่มาเดินงานนี้ก็โอเคอยู่นะผมว่าเดินดียืนดีกว่าโวเมโลนุ่มกว่าใส่แล้วรู้สึกซัพพอร์ตเท้ามากกว่าแต่ว่าพอเวลายืนแล้วมันโอนเอ็นไปนิดนึงอันนี้มันเฟิร์มว่ะคือมันนุ่มแต่มันไม่ได้แบบนุ่มมากมันยังพอมีความกระชับแข็งๆก็สามารถมาถ่ายงานได้เพลินอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวรองเท้าจีนแต่งตัวก็ได้อยู่นะหลังๆเริ่มแบบหาฟังก์ชันรองเท้าที่เป็นรองเท้าวิ่งแล้วใส่แต่งตัวได้ด้วยเพราะบางทีเวลาเรามางานต่างประเทศเนี่ยเราเดินวันหนึ่งขั้นต่ำต้องมี10,000 กว่าก้าวอยู่แล้วไม่มีของมาโชว์แต่ว่าทำโปสเตอร์โชว์ผลิตพวกของเดิมครับโอ้โหของปอร์เช่ของมาแต่งทำได้หมดเลย BM เนี่ยมีเกือบทุกรุ่นจริงๆนะตั้งแต่มาเดินที่จีนเนี่ยอะไรพวกรถยุโรปอะโคตรเยอะเลยเจ้านี้ขายรูฟบ็อกนะครับรูฟบ็อกคาร์บอนด้วยไงรูฟบ็อกยังต้องซิ่งตอนนี้โรงงานทำพวกพรมพื้นนะทำพรมพื้นเจ้านี้ไม่ได้เอาของมาโชว์แต่ว่าเป็นรูปมาโชว์ครับไฟสำหรับ Mercedes-Benz นะครับมี G-Class มี W204 W203 ก็มีพวกไฟพวกนี้ G-Class อารมณ์แบบไฟรถเก่าอ่ะที่บางทีหาเบิกใหม่ไม่ได้แล้วถ้าอยากรีสโตร์ให้รถมันเนียบๆอ่ะไปจีนสิครับรออะไรนี่มีบอดี้คิดด้วยชุดแบบชุดซ่อมชุดแปลงหน้ามีชุดซ่อมไฟหน้าด้วยไฟท้ายรถกระบะโอ้ไฟฮุนไดมีรถตู้โอ้มีหมดเลยออยล์คูลเลอร์ต่างๆอันนี้ของพวกรถยุโรปเนาะมีผลิตหมดเลยอุปกรณ์จอ Android ที่ติดรถยนต์เฮ้ยนี่มีแบบใส่พอดีกับตัวจอรถเลยนะนี่อุปกรณ์ที่เราใช้เลยเนี่ยล่าสุดคุณนุ่นเพิ่งสั่งมาเป็นเครื่องดูดฝุ่นจิ๋วไอ้พวกเครื่องเติมลมยางแต่เราซื้อของเสี่ยวมี่ไปแล้วอ๋อเป็นไงบางอย่างเราก็สั่งไปบ้างแล้วผมว่าตอนนี้การเรื่องผลิตโรงงานทำชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหพี่จีนโหกินเรียบ เราทำได้แค่มาดูของแล้วก็สั่งซื้อแล้วก็ไปขายแค่นั้นนะครับการที่เราจะตั้งโรงงานอย่างเงี้ยเราจะสู้จีนยังไงอะจากที่มาดูอะคือแบบโรงงานเขาเยอะมากแล้วทำได้ทุกอย่างอะบ้านเราจะทำโรงงานเนี่ยให้สู้เขาได้แล้วเนี่ยประชากรเขาก็เหลือเฟือแล้วก็โรงงานเขาก็มหาศาลอย่างที่บอกอะเราก็ได้แต่ต้องมาร่วมงานแล้วก็มาหิ้วของกลับไปมาดิวของกลับไปแม่แรงมีทุกรูปแบบที่คุณต้องการจะเอาแบบเตี้ยหรือจะเอาแบบล้อลุยสูงๆหน่อยพวกไฟก็ไม่ต้องสืบครับมีหมดแต่ส่วนใหญ่จะเป็นไฟรถใหม่ๆเอาจริงไม่อย่าว่าเลยไอ้แบรนด์ที่เราซื้อของซินเวีย78 เวิร์กแบรนด์ญี่ปุ่นก็จริงอะแต่ดูแล้วโรงงานผลิตไม่ใช่ญี่ปุ่นหรอกโรงงานจีนญี่ปุ่นคุมคุณภาพเนี่ยต้องมีผลิตไฟท้าย
A15 ก็ดี ให้ทำไฟท้ายเคลียร์ในราคาถูกให้ซะเลย เป็นไง ดูเทคโนโลยี โอ้โห เป็นรูปเมืองว่ะทำเป็นเล่นไป ผมว่าดีไม่ดี made to order ได้แบบ ให้เป็น Bangkok City อะไรเงี้ย อันนี้พวกผลิตเฟืองเกียร์ครับ ผลิตได้หมด จะเฟืองเกียร์จะบายสีจะนู่นนี่นั่น แต่ผมว่าอาจจะบางทีเป็นพวกของรถบรรทุกบ้างรถเดิมบ้างอะไรเงี้ย แต่ผมว่าสั่งได้หมดนะพวกเนี้ยโรงงานพวกเนี้ยทำได้หมดอะเหมือนที่เราซื้อของซินเวียเลย ที่เป็นของซินเวียเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น แต่โรงงานไม่รู้ ของเราใส่ D-Max พวก D-Max พวก White Square เนี่ยกรอบเนี่ยแบรนด์ญี่ปุ่นโรงงานจีนบอกไม่รู้มีอะไรบ้างอะแต่มีพวกเบนซ์แน่ๆเต็มเลยเบนซ์แลนด์โรเวอร์ BM X1 มีครบเลยครับ ก็เป็นเหมือนชุดซ่อมอะเนาะไม่ใช่มีแต่ไฟหน้า มีกรอบไฟท้ายด้วย พวกซีรีส์3ตัวเก่าพวก F35 อะไรพวกเนี้ย G28 ที่ถ้ามันเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่นี่เขามีแยกเป็นเลนส์อย่างเดียวขายเพื่อทำให้รถกลับมาดูใหม่ได้ครับบางทีเราเปลี่ยนแค่กรอบเลนส์ก็ได้ เราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งไฟ แอบดูแคตตาล็อกเมื่อกี้ นึกว่าแบบ เปิดไปเจอซินเวีย S15 ออเดอร์กลับบ้านซะเลย ไม่ต้องใส่แล้วของD-Max White Square ต่างจีนนี่แหละ เน้นใหม่ไม่มีครับนิสสันเมื่อกี้ดูจะเป็นพวกแบบอัลเมล่าพวกคีน่าอะไรเงี้ยรถใหม่มาด้าก็มาด้า2มาด้า3อะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเป็นรถใหม่มากกว่าปีใหม่ๆหน่อยไอ้พวกปีเก่าๆไม่มีแต่ผมว่ามันก็ผลิตได้หมดอะเจ้านี้เป็นโรงงานฟิล์มครับมีทุกรูปแบบพวกโรงงานฟิล์มติดรถยนต์เนี่ยมีหมดสั่งเขาผลิตตีแบรนด์ไม่ว่าจะเคลือบสีรถหรือว่าฟิล์มโปรเทคชั่นรถนะครับดูดิคือจีนมีหมดอ่ะจะเอาสีอะไรดูเขียวปิดเลยนะสั่งทำได้หมดเลยนะครับกำลังงงอยู่อันนี้มันคืออะไรวะไม่รู้คืออะไรแต่เป็นรูปฝาเครื่อง 4G 63 RB VTEC USB เหรอ Hard Disk เหรอหรือ Power Bank Power Bank จริงๆด้วย Power Bank เป็นรูปฝาเครื่อง Power Bank VTEC นั่นแหละมีฟิลนี้ด้วยแล้วก็เหมือนเดิมครับพวกไฟหน้าไฟท้ายมีหมดนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเจ้าที่ทำของแต่งออฟโรดออกมาล้อ KMC นะครับพวกชุดหลังคาพวกอะไรพวกนี้มีหมดแล้วก็ไฟต่างๆนะครับที่จีนก็ผลิตหมดผมว่าไม่ใช่ตอนนี้ที่ไทยหรอกที่อเมริกาพวกแนวออฟโรดหรืออะไรอ่ะก็น่าจะเอาของจีนไปขายบ้างอ่ะ เพราะเขาเยอะมากจริงๆอ่ะเนี่ยพวกชุดไฟซีนอนพวกอะไรพวกนี้นี่เป็นพวกชุดไอ้นี่ครับบันไดข้างแบบเวลาเราลงแล้วมันจะเปิดออกอัตโนมัติแล้วก็นี่ชุดหลังคาที่อาจจะใส่พวกไฟพวกทริมได้นะครับBMเขาใส่กันด้วยนะปกติเห็นแต่ออฟโรดใส่เนี่ยเป็นชุดอัตโนมัตินะครับเวลาเราลงปุ๊บมันก็จะเปิดออกแบรนด์นี้คุ้นๆที่ไทยก็มีนี่หว่าใช่ไหมเป็นชุดลูกแก้วแบบเหมือนที่ซินเวียแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วไปแล้วก็ชุดไฟชุดบาลาดไฟนะครับมาดูรถบ้างดีกว่าดูความไฮเทคของที่นี่บ้างดีกว่าครับนี่ที่อยู่ข้างหลังผมไม่ใช่รถธรรมดานะครับเป็นลายแพนด้าก็จริงแต่มันเป็นรถส่งพัสดุไร้คนขับแบบ 100% ตอนนี้เริ่มมาแรงมากนะครับสำหรับที่จีนแบบรถที่ไม่มีคนขับเนี่ยหน้าตาน้องน่ารักมากอันนี้ก็จะมีจอบอกต่างๆอันนี้จริงๆมันจะเป็นไรด้าครับเหมือนคล้ายๆฟิลพวกเรดาร์เอาไว้อ่านสภาพแวดล้อมรอบคันรถนะครับไม่มีพวงมาลัยไม่มีคนขับไว้วิ่งส่งของและสามารถหลบสิ่งกีดขวางเองได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญความน่ารักคือแพนด้าครับ
น้องแพนด้าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเฉินตูครับอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีคือไปไกลมากๆนะครับแล้วจากที่ผมดูในรูปที่อยู่ในโปสเตอร์อะไม่ได้เป็นแค่รถส่งของอย่างเดียวด้วยอะเป็นรถแบบกวาดถนนเองเหมือนรถทำความสะอาดถนนน่ะโดยที่ไม่มีคนขับ แล้วก็มีรถเป็นรถโดยสารเล็กๆอ่ะแบบไม่มีคนขับได้ด้วยอ่ะโหจีนล้ำไปไกลแล้วอ่ะเอาเรื่องเลยแล้วน่ารักด้วยนะคันเล็กๆเป็นอีกหนึ่งบูธที่ผลิตเครื่องขายอีกแล้ว อันนี้เป็น 2TR จาก Toyota ถ้าผมจำไม่ผิดไอตัวนี้คือตัวที่ไปถ่ายที่โกดังเจ็กปะที่เป็นเครื่องติดแก๊สเขาผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห มีทุกเครื่องยนต์จริงๆ ไอที่มาโชว์เป็นแค่ส่วนหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็ในแคตตาล็อกอีกอะมีอยู่บางเจ้าผมเห็นมีเจแล้วอะมันผลิตกันได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ นี่อะไร JM 49 1Q อันนี้เป็นพวกชุดชาร์จไฟฟ้าครับ หัวเสียบต่างๆ มีหลายปลั๊กหลายรู อันนี้อารมณ์แบบฟิลเหมือนยังไงดี รถเก่าเหรอ รถเก่าแล้วจะมาแปลงเป็น EV เขาก็จะมีพวกเต้าเสียบ อันนี้อยู่กับตัวรถ ส่วนอันนี้ก็จะมาแบบเป็นตัวชาร์จอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เป็นพวกฟิล์มเหรอ พวกแรปเหรอ สีมีโคตรเยอะเลยดูดิ มีสีแปลกๆเต็มเลย อันนี้เขาบอกว่าสำหรับการแรปรถนะครับ สีมีหลากหลายนะครับ อันนี้แบรนด์เขาสามารถแรปคืออย่างว่าแหละที่จีนเขาอาจจะชอบความฉูดฉาดนะมันไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้จะแรปแค่เป็นสีรถนี่เป็นสีคล้ายฟิลหินอ่อนด้วยนี่เขาเรียก The Ice Age นะครับ คือเจ๋งอะเทคนิคเขาเยอะมาก บ้านเราถ้าสนใจก็ลองดูนะเนี่ยโหดูดิ อยู่ที่ว่าใครชอบมีเป็นคาร์บอนมีเป็นอะไรอะซูเปอร์คาร์น่าจะที่จีนน่าจะแรปเยอะมีหลากหลายมากครับ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์เขา LDC ส่วนใหญ่ก็ซูเปอร์คาร์ปอร์เช่ทั้งนั้นเลยครับทำพวกแบบไวนิลแรปแล้วก็ฟิล์มติดภายในบ้านแล้วก็ PPF Color PPF อะไรเงี้ยพวกฟิล์มป้องกันสี พวกแบตเตอรี่ก็มีครับแบตเตอรี่ก็มีดูสิหลากหลายอย่างแต่ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกถ้าเป็นรถปีที่แบบเกิน 2,000อะไรจะเยอะหน่อยนะครับผมว่าอีกหน่อยพวกรถ EV ที่ในบ้านเราที่ขายกันเยอะๆแล้วบางทีตามศูนย์อะไรไม่พอผมว่าพวกร้านหรืออู่ก็ต้องเริ่มหันมานี่แหละครับพึ่งพวกนี้แหละมาสต็อกอะไรพวกนี้แล้วก็เซอร์วิสให้ลูกค้าแน่นอนดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นเวนั้นกันอย่างอารมณ์พวกอะไรกระจุกกระจิกชุดซ่อมท่อท่อน้ำอะไรเงี้ยพวกนี้ที่แบบว่าบางทีรถยุโรปมันพังเร็วอ่ะมันสามารถขายได้หมดเลยขอบยางผมว่ามีหมดอ่ะเห็นความผลิตแบบจุกจิกของเขาไหมครับมีทุกอย่างทุกเซ็นเซอร์คอน้ำท่อน้ำพลาสติกที่เป็นของเดิมโรงงานบางทีรถยุโรปมันแตกมันเสื่อมเสียหายอะไรอย่างเงี้ยดูสิมีหมดเลยเล็กๆน้อยๆเนี่ยของเบนซ์เนี่ยครับมีหมดเลยกระจุกกระจิกเราก็ไม่รู้หรอกแต่บางทีคนที่เป็นอู่เฉพาะทางเนี่ยเขาเห็นครับเขาก็รู้เอาไปสต็อกแล้วก็คอยเซอร์วิสให้ลูกค้าอะไรประมาณนี้เนี่ยมีทุกส่วนเลยนี่พวก Ford พวก BM Benz นี่ของ Honda ก็มีกระจุกกระจิกอันนี้น่าจะเป็นพวกที่ฉีดปัดน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูเครื่องญี่ปุ่นกันมาเยอะแล้วใช่ไหมครับเปลี่ยนมาดูเครื่องจีนบ้างดีกว่าอันนี้จะเป็นของค่าย SGWM นะครับเขาเอาเครื่องยนต์มาโชว์ครับที่เราเห็นอยู่ในรูปจะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ครับโทโบรหัส N15T LJO ครับผมแรงม้าประมาณ140กว่าตัว147ตัวครับเป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ในรถจีนครับเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องรถญี่ปุ่นอย่างที่เราเห็นกันนะครับไปอยู่ในวู่หลิงอะไรพวกนี้รถพวกนี้น่าจะยังไม่มีขายในไทยนะแบรนด์วู่หลิงโบจังอะไรไม่รู้ชื่ออะไรชื่ออ่านยากงั้นเลยผมไม่สันทัด
ชื่อฝั่งจีนมากๆ ตอนนี้ผมยังแบบมึนๆกับคำภาษาจีนนะครับ เดี๋ยวไว้สงสัยต้องไปเรียนใหม่ อันนี้เป็นพวกเครื่องยนต์จีนที่เขาเอามาตั้งโชว์ของแบรนด์นี้เขานะครับ โซนนี้ทำไมยิ่งใหญ่อลังการนี้ โอ้โหอันนี้รวมพันธมิตรเหรอฟีลเหมือนรวมโรงงานมาอยู่ในสายนี้นะครับแบบแต่ละคนผลิตอะไรในพวกกรองอากาศครับโรงงานผลิตกรองอากาศนี่แบบฟิลเบรกเดิมคันกีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบของกระจุกกระจิกมีช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยผสมหลากหลายอย่างนะครับอยู่ในโซนนี้มีโชคมีอะไรช่วงล่างซะเยอะนะครับลูกปืนก็มีโซนตรงนี้ก็จะเป็นรถที่สไตล์ทิศอยู่ในจีนอย่างที่ผมบอกว่าประเทศจีนเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็การรถทริปจะเป็นอะไรที่นิยมมากการที่จะเดินทางในจีนไปแต่ละที่ค่อนข้างไกลทำให้แบบเนี่ยรถฟิลรถบ้านกับบ้านเราก็มีอย่างนี้แล้วเนาะที่เป็นกระบะเอามาแต่งเอามาทำเป็นรถบ้านนอนไว้สำหรับรถทริปนะครับเท่ไหมผมว่าเท่เลยนะเป็นรถกระบะครับคันนี้เป็นฉางอันฮันเตอร์นะครับแล้วก็ดัดแปลงส่วนของหลังคานะครับเป็นฟิลป๊อปอัพได้ก็เป็นรถแบบ RV มอเตอร์โฮมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้แบบว่าสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปนอนไหนตั้งแคมป์ที่ไหนก็ได้นะครับฉางอันรถมีกระบะด้วยแต่บ้านเรายังไม่มีนะตัวนี้เพราะว่ามันเป็นรถที่ใช้พลังงานแบบใหม่ด้วยนะครับเรียกว่า Range Extended Electric Vehicle นะครับรวมสั้นๆว่า REEV ก็มีแบตเตอรี่4ลูกเนาะขับเคลื่อน4ล้อระยะทางที่เขาเคลมไว้วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ131กิโลเมตรมันจะเป็นฟิลเครื่องยนต์บวกกับกึ่งไฮบริดเลยถ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าน้ำมันเต็มมีน้ำมันด้วยนะถ้าเราเติมน้ำมันเต็มถัง70ลิตรบวกกับแบตเตอรี่คันนี้จะวิ่งได้อยู่ประมาณ 1,000 กิโลครับเข้ามาข้างในครับเขาบอกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะใช้แล้วมันเชื่อมต่อกับตัวรถเหมือนเครื่องยนต์เป็นเครื่องปั่นไฟอะไปในตัวมีเพราะว่ามันไม่ใช่ EV 100ไง EV 100มันไม่ได้มันต้องมีเครื่องไว้คอยปั่นไฟเวลาเราใช้ไฟเหมือนไฟบ้านอะมีครบทุกอย่างเลยครับดูสิเราสามารถเสียบชาร์จกินเที่ยวได้เลยครับมีโต๊ะคู่หนึ่งแล้วก็เป็นที่นอนอยู่ตรงนี้ครับแคมปิ้งได้สบายชิลๆเลยครับทางหน้าหลังครบคันครับเอาจริงๆก็คือเครื่องอุปกรณ์ทำกับข้าวน่าจะมีเครื่องทำน้ำด้วยป่ะเนี่ยมีเครื่องทำน้ำร้อนด้วยครบเลยผมว่าตอบโจทย์สายออฟโรดมากๆแต่รุ่นดีไม่มีในบ้านเราครับอันนี้เขาน่าจะแค่โชว์สำหรับคนจีนนี่แหละนี่เราก็ให้เพื่อนๆได้ดูว่าตอนนี้เทคโนโลยีของเขาหรือรถของเขามีอะไรบ้างนะตอนนี้ฝั่งนี้ก็เป็น Ford ปกติแล้วก็ทำเหมือนกันแต่ว่านี่เปิดหลังครับนี่เปิดหลังขึ้นไปมีหลังคาป๊อปอัพเหมือนกันก็นี่มีครบคันเลยอันนี้ที่นอนจะอยู่ทางด้านบนนะครับคือเอาง่ายๆทำเป็นเหมือนบ้านย่อมๆนี่น่าจะเป็นโต๊ะปิกนิกสามารถทำอาหารทำอะไรได้แนวเข้าป่าแนวแบบรถ RV มอเตอร์โฮมกำลังมาแรงเหมือนกันนะบ้านเราก็มาแรงแล้วก็ที่จีนก็มาแรงครับที่ผมบอกว่าสายแคมป์ในจีนเขามาแรงครับโอ้โหอันนี้แบบฟิลเน้นกว้างทนทานนะครับแล้วก็ขนคนได้เยอะอันนี้คือ Isuzu Elf KV 600แปลงเป็นรถ RV ครับโอ้โหจุดเด่นคือเหมือนเดิมหลังคาป๊อปอัพได้นะครับแล้วก็คันนี้จะเป็น4ประตูสามารถที่จะนี่นั่งได้คู่หนึ่งแล้วก็ยังมีอีกคู่หนึ่งเห็นเขาว่านั่งได้6คนนะครับในการที่โดยสารแล้วส่วนข้างหลังเนี่ยจากที่เราเป็นรถบรรทุกใช่ไหมเขาก็แปลงเป็นรถ RV แล้วเรียบร้อยนะครับเครื่องตัวนี้มันจะเป็นเครื่อง 2,500 ดีเซลนี่นะเขาเขียนอยู่ว่า6คนนะครับอ่านออกแต่ว่าจริงๆเขาไม่ได้อ่านเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยเขียนเหมือนกัน โหอันนี้แบบคือใหญ่กว้างขวางเลยมีคนนอนได้มี
นี่ที่นั่งกินเครื่องกินข้าวที่ทำอาหาร อันนี้จะใหญ่โตมโหฬารกว่ารถกระบะอยู่ได้สบายอยู่ได้หลายคนอ่ะเอาจริงบางทีถ้านอนไม่พอข้างบนก็ไปนอนตรงข้างหน้าได้ครับคันนี้มีแอร์ด้วยนะเป็นแอร์บ้านของเสี่ยวมี่เย็นฉ่ำสะใจแม้ว่าจะลุยหน้าร้อนแต่จริงในจีนถ้าไม่ใช่หน้าร้อนนี่ก็ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่หรอกผมว่าแอร์โอ้นี่น่าจะเป็นตู้แอร์แน่เนี่ย มีห้องน้ำในตัวพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นเพราะว่าอันนี้จำเป็นจีนปกติเขาจะหนาวครับอันนี้รถบ้านของจริงเลยแต่แค่เอารถบรรทุกมาแปลงนะครับครัวมีครบอันนี้น่ารักดีว่ะเป็นรถ3ล้อครับแบรนด์จีนชื่อแบรนด์เจียนเซอร์เวลาเรามาที่เราเห็นรถพวกนี้บ่อยมากเขาบอกว่าฮิตมากครับในจีน เป็นรถ3ล้อไว้แบบพวกขนเกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็ขนของใกล้ๆในเมืองอะไรเงี้ยผมเห็นบ่อยอยู่มันฟีลเหมือนตุกๆมีกันชนเนี่ยแล้วก็จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆห้องคอกพิทปิดกันลมครับเพราะที่จีนหนาวเนี่ยแต่พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ฟิลตุกๆบ้านเราเนาะอันนี้เป็นฟิลรถเล็กเครื่องยนต์ก็ประมาณตั้งแต่125ซีซีจนถึง300ซีซีโดยประมาณครับนี่เอาให้ดูเฉยมันแปลกแล้วมันน่ารักดีคือตอนนี้จีนเขาก็ผลิตรถใช้เองกันหมดแล้วอะอย่างถ้าเป็นฟิลนี้ถ้าไปญี่ปุ่นก็จะเป็นพวกรถกระป๋อเคทักที่จะเอาไว้ขับขนของส่งผักอะไรในตามฟาร์มตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ของเขาที่นี่จะเป็นรถฟิล3ล้อตุกๆนี้น่าจะคล่องตัวมากกว่าซึ่งแบรนด์เดียวกันครับผลิตรถแนวนี้หลากหลายประเภทมากอันนี้แปลกมากเลยอันนี้มันใช้ได้ไหนเดียเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะนั่งเหมือนแบบฟิลเหมือนคนขี่ม้าขี่เกวียนนึกออกปะแล้วข้างหลังก็เป็นที่นั่งเหมือนรถ2แถวบ้านเราจากช่องรถซิ่งวันนี้เรามาเปลี่ยนแนวกันมากนะครับเอาจริงก็เผื่อแบบว่าคนดูที่ไม่ได้รู้เรื่องรถซิ่งแล้วก็ตามเพิ่งเข้ามาดูช่องเรามันก็จะได้ดูนวัตกรรมอะไรแปลกๆใหม่ๆในจีนไปด้วยอย่างบางอันก็ไม่มีในบ้านเราก็จริงแต่ผมว่ามันก็แปลกใหม่ดีดูกันเล่นๆก็สนุกดีครับ เอาใจสาย2ล้อสายวิบากบ้างดีกว่าเราเห็นคันนี้แล้วเตะตารถน่ารักมากเลยครับอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าวิบากขนาดเล็กครับรุ่น EX1A ครับโอ้โหส่งมาดูอนาคตดีเนาะรถวิบาก EV อารมณ์แบบสมมติว่าเอารถแล้วก็พ่วงไอ้นี่เข้าป่าแล้วไปขี่เล่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแจ๋วเลยแบรนด์ยี่ปิงหาถูกป่ะไม่รู้ก็เป็นรถเล็กๆอ่ะดูดิชื่อเขียนเป็นภาษาจีนเลยยี่บิงนักเหรอรถจิ๋วครับทรงเล็กๆน่ารัก EV แหละจีนเขาก็ EV กันเกือบหมดแล้วคันกระเปียกเดียวก็มีพวกนี่ครับรถ EV รุ่นต่างๆของยี่บินมาโชว์ครับดูจานเบรกซะก่อนจานเบรกนี่เขาเรียกว่าจานเบรกคาร์บอนไหมผมว่าใช่เลยทำได้หมดแล้วโอ้จะวัสดุอะไรพวกทำได้หมดแล้วในพวกฝาสูบก็ผลิตฝาสูบแคสขึ้นมาใหม่โอ้ทำได้กันหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งอันนี้ลูกเล็กโอ้โหลูกเล็กน่ารักมากลูกปิ้วเดียวเองกองอากาศไม่ว่าจะเล็กใหญ่ทำได้หมดนะครับกองเดิมหรือไม่จะเป็นกองแต่งก็ตามผมว่าเลือกได้ยันเฉดสีอะว่าจะเอาสีอะไรนะครับอันนี้แบบเป็นบริษัทรับทำกองอากาศอย่างเดียวทั้งแบบเดิมแบบซิ่งแบบจิ๋วๆอย่างนี้ทำได้หมดเลยกองในเกียร์กองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมีหมดเลยตอนนี้มาเป็นฟิลเครื่องเหล็กเลย 2L 3L 5L มีหมดเลยนะครับนี่เป็นเครื่อง GM 6.5 โปรดีเซลเก่า
เปิดโชว์ให้ดูข้างในเลยนะครับ อันนี้พวกหัวเบ้าโชคเดิม อารมณ์ OE ไม่ว่าจะเป็น Mazda Mitsu Nissan Honda บางทีแบบชอบพังอย่างของเราเบ้าโชคหลังก็พังครับ ของแท้ก็พังบางทีก็จะมีเนี่ยของ OEM ให้เลือกนะครับนี่ร้านนี้ขายแต่เบ้าโชคอย่างเดียว พวกชุดภายในมีของหลายรุ่นแล้วนี่พวกไฟท้ายมีไฟท้าย Civic FK ด้วยวะมีไฟท้าย 86 ด้วยวะไม่รู้นี่มีเกือบหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นโรงงานผลิตไฟท้ายแจ๋วดิอันนี้ชื่อบริษัทไว้ผลิตรถไทยอย่างเดียวเลยนะครับ มีแต่พวกรถที่เป็นแบรนด์ไทยอ่ะขายพวกอะไรเลโวทาโวเนี่ยเลโว GR Sport มีหมดเลย เป็นพวกพาร์ทแต่งก็เอาง่ายๆอยากแปลงเป็น GR Sport หรืออะไรเงี้ยที่นี่เขามีขายหมดเลยดูดิเขาเอามาโชว์แต่รูปไม่ได้เอาของมาโอเคเราเดินทางมาถึงฮอสุดท้ายของงานคาปัสเฉิงตูแล้วครับอันนี้เป็นฮอที่ 5 แต่ฮอที่ 5 อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมากแต่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับก่อนที่จะจบวันครับวันนี้กะว่าเดี๋ยวพอเสร็จจากตรงเฉิงตูเนี่ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนิดหน่อยครับคงเบาๆแหละเอาจริงๆไม่ใช่พาเพื่อนหรอกผมอ่ะจะไปช้อปปิ้งครับเป็นอีกหนึ่งย่านเมื่อวันนั้นเราไปย่านที่มีแพนด้าใช่ไหมนี่จะไปย่านที่เป็นวัยรุ่นบ้างเมื่อคืนเขาพาไปซอยแคบซอยกว้างอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นแนวของฝากมากกว่าเราก็เลยไปซื้อของฝากแต่ไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งพวกแฟชั่นบ้างแบรนด์จีนนี่ฝามี 1KD 2KD YD 25 QR 20 QR 25 ZD 30พวกฝาสูบใหม่พวกรถดีเซลอ่ะที่เป็นรถดีเซลเก่าๆอ่ะมีหมดเลยครับก็คือเราบางทีฝามีปัญหาวาล์วรั่ววาล์วอะไรถ้าบางทีแบบเบิกใหม่พวกนี้มันอาจจะจบง่ายนะครับเขาก็มีตารางฝาสูบที่เขาทำด้วยนะครับว่ามีเครื่องอะไรบ้างมีเครื่อง CM40 ด้วยมีฝาสูบ CM40 Turbo ด้วยว่ะ KA 24 4G 63อะไรพวกนี้มีด้วยนะครับ 1KD 1ZZ 2ZZ มีฝาสูบใหม่ด้วยนะครับคือพูดง่ายๆก็จะมีพวกฝาสูบของ Toyota ผลิตใหม่เลยเนี่ย 1ZZ 2ZZ 2TR 4Y โหทำเยอะมากครับเครื่อง Eco Boost เนี่ยพวกฝาครอบวาล์วก็ทำคือเราเหมือนชุดซ่อมฝาสูบเลยอ๋ออย่างที่พี่เอ็กแกบอกอะแกเปลี่ยนฝาสูบใหม่อะอย่างพวก CM อะก็เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝาสูบ OEM แบบฝาสูบจีนแบบนี้แน่ๆเป็นของใหม่อะมันก็ ไม่ต้องมานั่งแบบซ่อมแถมมีเนียมมันไม่ได้หมดสภาพอะเนอะอันนี้มันของใหม่เลยมีเนียมหรือเหล็กมันยังแบบใหม่ๆเลยทำออกมาเหมือนเปี้ยในฮอที่ 5 ส่วนใหญ่จะเป็นรถและแต่คำว่าเป็นดีลเลอร์นะอย่างแบรนด์นี้คิดว่ายังไม่น่าเข้าไทยครับอันนี้เป็นรุ่น Jetta X ดูเป็นรถอนาคตไปแล้วดูไฟนั่งไว้หน้านี่ก็จะเป็นรถของแบรนด์ Jetta ทั้งหมดเลยเอามาจอดไว้ให้ดูนะครับรถทั่วไปอะ Passenger Car นี่เป็นรุ่น VA3 อะไรเงี้ย Jetta ยังไม่เข้าในบ้านเราแต่โลโก้มีอารมณ์เทสลาอยู่เหมือนกันนะ เมื่อกี้มองมันผ่านอ๋อถามเขามาครับไอ้ Jetta X จริงๆยังเป็นรถคอนเซปต์อยู่เป็นรถ EV สไตล์ SUV ของทาง Jetta นะครับก็เพิ่งเปิดตัวไปงานโอโต้ไชน่าที่ปักกิ่งนะครับเมื่อเดือนเมษายนนี่เองอีกแบรนด์ครับชื่อว่า Epic Land X9 ครับเป็นรถ SUV ไซส์ยักษ์ครับโอ้ยใหญ่มากสีม่วงสวยเลยแอบให้อารมณ์โรลส์รอยซ์ปะหมายถึงล้ออ่ะ ล้อมีความโรลส์รอยซ์ปะมองมันผ่านนี่แบบนึกว่าโรลส์รอยซ์แถมหลังคาเป็นฟิลทูโทนด้วยแต่ความล้ำของพี่จีนเราที่แบบโอ้โหดูดิ Epic Land X9 นี่มีเป็นไงลูกเล่นระยิบระยับไฟท้ายครับอ๋อนี่เป็นโซนโตโยต้าครับมีของโตโยต้ามาออกบูธด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าที่นี่จะเชียร์ขายพวก Land Cruiser Prado ครับ ตัวนี้ ในฮอลล์นี้ก็จะเป็นกึ่งมอเตอร์โชว์เล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ใหญ่อะไรมากก็ให้ดูเป็นกินๆเนาะเห็นบางอันมันก็แปลกดียี่ห้อที่บ้านเรายังไม่ได้เอาเข้าไปที่นี่เขายี่ห้อรถเยอะมากตอนนี้ เยอะจนงงเรามาดูฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเกี่ยวกับงานเครื่องแล้วฝั่งนี้น่าจะแต่ที่ดูเดี๋ยวจะเป็นงานพวกเทคโนโลยี แล้วก็มีรถบรรทุกรถบัสนิดหน่อยนะครับพาไปดูขำๆพอดีเจ๊ที่เขาเป็นคนมาเลเซียที่มาเป็นสื่อร่วมกับเราในครั้งนี้แกทำเกี่ยวกับรถบัสรถบรรทุกอะผมเห็นแล้วสงสารแกเลยอะเรานี่แบบมีอะไรให้ถ่ายทั้งวันเลยอยู่ได้ทั้งวันเลย ส่วนแกไม่มีเลยเนี่ยรถบัสรถบรรทุกมีอยู่แค่ตรงนู้นเองอันนี้เป็นรถโม้ปูนนะครับแบรนด์จีนเองนี้รถแบบตู้ทึบก็จะเป็นแบรนด์จีนแล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้ EV กันหมดแล้วนะครับหน้าตาก็จะดูล้ำอนาคตมากๆรถบรรทุกที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นแบรนด์จากซีโนทักหวังป่ายนะครับรถบรรทุกยักษ์ยัง EV เลยอะ คุณเคยแต่อยู่กับพวกรถบรรทุกญี่ปุ่นเนาะสมัยตอนเราทำชิงกงก็ลื้อรถบรรทุกญี่ปุ่นแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เห็นรถบรรทุกเป็น EV แบบเนี่ยดูตู้ไฟดิอันตรายปะวะ โอ้โหโดนช็อตตีผมว่าสิ้นชีพอะเนี่ยเดนเจอร์ไฮโวลเทจนี้น่าจะเป็นตู้เก็บหรือแบตนะกล่องเก็บแบตแบบใหญ่มากน้ำหนักมันจะเท่าไหร่วะเนี่ยแล้วอนาคตซ่อมยังไงวะเนาะใครมีความรู้ช่วยตอบหน่อยเพราะว่าไอ้พวกสายสีส้มเนี่ยเส้นใหญ่เนี่ยมันคือสายพวกสายไฟฟ้าแรงสูงนะครับอันนี้เป็น EV เลยอันนี้เป็นตัวเหมือนมอเตอร์ไดฟ์เหมือนคล้ายๆเกียร์เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนที่เป็น EV นี่ตัวแบตตัวอะไรน่าจะอยู่ข้างในมั้งอีกหน่อยเปิดหัวเก๋งมาไม่มีเครื่องแล้วครับเป็น EV นี่แหละแบบพวกนี้อยากรู้เลยมันกี่วันชาร์จเต็มเนี่ย แบตใหญ่เบ้อเริ่มเลยแล้วก็คงแบบดีนะแบบรถบรรทุกขนส่งไม่มีเสียงไม่มีควันส่วนอีกคันหนึ่งก็จะเป็นรถบรรทุกน่าจะไซส์ยักษ์ขึ้นมาแบรนด์เดิมครับไซส์ยักษ์ขึ้นมาหน่อยแต่ว่าเป็นอันนี้เป็นฟิลหัวลากดูโหดดูล้ำดีเหมือนกันดูอลังการนี่เรามารีวิวรถบรรทุกกันแล้วเหรอเนี่ย พออันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมันเห็นพวกนี้มันก็แปลกดีเหมือนกันมานี่ก็เหมือนแบบได้มาเห็นอะไรแปลกๆนวัตกรรมแปลกๆปกติรถใหม่ผมไม่ได้ตามเลยโดยเฉพาะ EV เนี่ยไม่ได้ยุ่งไม่ได้ตามเลยแต่มานี่ก็มาแล้วก็มาดูอะไรที่บ้านเราไม่มีนี่เป็นฟิลหัวลากครับก็ของค่ายเดียวกันนี่แหละที่เหลือก็ฝั่งนี้เป็นรถบัสก็คงเป็นเหมือนเดิมครับ EV ตอนนี้จีนเป็นเจ้า EV ทุกอย่างทำเป็นไฟฟ้าหมดรถบัสก็คงเป็นรถบัสไฟฟ้าเงียบๆไม่มีควันนั่งสบายแอร์เย็นอะไรฟิลนั้นอะนี่ตามเป็นน่ารักด้วยให้มันเข้ากับเฉินตูครับต้องเป็นรูปแพนด้าอันนี้เอาไว้ตกเด็กๆ อันนี้เป็นรถบัส2ชั้นก็คงเป็นคิดว่ามันคงเป็น EV เหมือนเคยเนาะแล้วก็ตกเด็กด้วยหน้าตาที่เป็นน้องแพนด้านะครับดูอันนี้ดีกว่าพี่เบิ้มโคตรใหญ่ดูพี่เบิ้มของเราใหญ่มากรถ Mercedes-Benz Truck ครับแต่คิดว่าข้างในน่าจะเป็นฟิลรถนอนอันนี้ก็คือ Mercedes-Benz A-Rock 4,158 8x8 ครับมีทั้งหมด8ล้อ8x8 คือไงขับเคลื่อน8เหรอใช่ปะมีระบบขับเคลื่อน8เรื่องนี้ไม่ได้เดิมนะแต่งมันใหญ่แบบใหญ่บอกไม่ถูกเลยอะ4158 หรือ 4,158 เนี่ยตัวเลขนี้ไม่ได้เล่นๆนะครับมันคือการที่ว่าคันนี้แบกน้ำหนักอยู่ที่ 41 ตันนะครับแล้วก็มีแรงม้าถึง580 ตัวครับ580 ตัวครับกับรถไซส์เนี่ยนะกับรถหนัก41 ตันเนี่ยนะฟิลน้ำหนักเนี่ยประมาณเหมือนรถเคนอะรถเคนที่แบบราฟเตอร์แบบ30 ตันอะไรประมาณนี้แต่อันนี้หนักกว่าอีกนะความโหดคือขับเคลื่อน8ล้อครับเป็นแบบ8x8
ปกติเราเคยจะเห็นแต่โฟวินใช่ปะอันนี้จะเรียกอะไร8 วินนะ8x8 ครับ เอาเรื่องแล้วก็มีดิฟล็อกให้ถึง 5 จุด สามารถที่จะขับลุยป่า ลุยดงแบบลึกๆได้เลยนะครับ เอาจริงๆเห็นเขาบอกว่าสามารถลุยขับข้ามทะเลทรายได้เลยนะ ความย้อนแย้งนะครับ อันนี้มันดูเหมือนรถทหารรถแบบว่าพร้อมรบใช่ปะแต่จริงๆอ่ะในกล่องนี้นะครับมันเป็นเรียกว่าบ้านเคลื่อนที่หรือโรงแรมเคลื่อนที่เลยครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยหรูหรามากๆเนี่ยดูแค่ขนาดดิ เปิดไปข้างในมันจะขนาดไหน ผมว่าสามารถที่จะเอาไปลุยป่าลุยเขาหรือทะเลทรายได้แบบระยะยาวๆอันนั้นเป็นทาร์ฟนะแต่ทาร์ฟมีหลายจุดเลย ไว้กลางเวลาที่ไปแคมปิ้งกลางทะเลทราย ส่วนตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ หลักๆมันจะเป็นแบบเหมือนพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามากกว่า จะโรงงานผลิตแบบแบตเตอรี่ EV อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้น ซึ่งฮอนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากหลักๆก็จะเป็นเอารถมาจอด แล้วก็เอารถบรรทุกมารถบัสมานะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งงานนวัตกรรมที่ล้ำยุคของประเทศจีนครับ อนาคตน่ากลัว แต่ก็มีข้อดีนะครับ ถ้าเกิดใครที่ทำพวกเกี่ยวกับอู่ร้านค้านะครับ ก็ลองมาดูแล้วกันนะสำหรับงานคาพาสเฉิงตู ปีหน้าผมว่าก็น่าจะจัดอีกช่วงเดิมเพราะนี่เรามากันอยู่เดือนแหละนี่ตอนนี้เดือน 5 วันที่ 22งานก็จะมีประมาณสัก 3 วันนะครับ ก็เผื่อที่จะมาดูใครที่ทำธุรกิจก็มาลองดีลกับโรงงานกันดูได้นะครับ แล้วก็มาดูเทคโนโลยีอะไรเจ๋งๆของจีน คิดว่าวันนี้ในงานก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราสักพักคงเก็บของแล้วก็ออกไปเที่ยวเล่นแล้วตอนแรกกะว่าต้องเข้างาน3 วันแต่ดูทรงแล้วเนี่ยเราเข้างาน 2 วันก็เรียกว่าถ่ายหมดนะครับทั้งฮอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแปลกใหม่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้เพื่อนๆได้ลองดูทำธุรกิจกันนะครับมาที่ย่านอะไรนะดงโจ เรียกไม่ถูกที่เขามากันพอดีจะมาตามล่าไคอิงเซ็นเตอร์ให้คุณนุ่นครับมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยย่านนี้อันนี้เป็นเกี่ยวกับฟุตบอลของ Adidas แต่ข้างในไม่รู้มีอะไรคนเพียบเลยแต่เหมือนต้องมีบัตรเข้าว่าเป็นเทศกาลอะไรสักอย่างเราก็ไม่เคยมาน่าจะเดินมั่วก่อนอื่นน่าจะต้องหาไคอิงเซ็นเตอร์ก่อนครับว่ามันอยู่ตรงไหนย่านแรกตรงนี้เลยแบบแบรนด์แรกชื่อแบรนด์บูเลยไม่รู้มีของพวกเทลด้วยเป็นแนวกอล์ฟคอของคุณภาพโคตรดีที่นี่คุณภาพดีมากแค่ร้านแรกก็เสียดแล้วแต่ว่ายังไม่กล้าตัดสินใจซื้อมีส่วนลดนะเป็นขาสั้นก็ 2,000 แล้วอะชื่อร้านบูเป็นแนวที่เราชอบเลยออกแนวแบบกอล์ฟคอแล้วก็อารมณ์เสื้อผ้าเป็นแบ็กกี้นิดๆนะครับราคาไม่ได้ถือว่าสูงมากเพราะว่าเราก็มีซื้อแบรนด์กูเปไอเมดของไต้หวันโหอันนั้นราคาดูเดือดอยู่อันนี้ถูกกว่าเยอะเลยแต่ว่าเรากลัวเจอร้านอื่นอีก ก็เลยค่อยๆดีกว่าถ้าให้เปรียบเทียบน่าจะเหมือนชินจูกุฮาราจูกุดีกว่าฮาราจูกุแต่เป็นของจีนครับแต่ราคาไม่ถูกนะนี่คนสไตล์กับที่ไปเลยอันนี้คือตรงไทป์กว่าแต่ผมตอนนี้ชอบร้านแรกแต่ยังไม่กล้าตัดสินใจซื้อเมื่อกี้อีกร้านหนึ่งก็สวยแต่ว่ามันออกแนวหนาๆเลยผ้าแบบสตรีทแบบหนาจัดเลยอะคือราคาเท่ากับแบรนด์นอกอันนี้ not home เห็นว่าก็น่าสนใจอันนี้ดูแบบเท่มากเลยฟีลแบบมีความผสมแบบจีนอะแต่เป็นกางเกงทรงแบบบอลลูนแต่ราคาเดือดอยู่แต่เท่เลยนะผสมเลยนะArmy Logic ครับชื่อแบรนด์อุ้ยที่นี่โหดนะเนี่ยดูดิดีไซน์โคตรดีเขาบอกว่าถ้าให้เขาแนะนำชุดให้ก็ได้นะแต่ราคา1,000 หยวนอัพทุกอันเลยแต่สวยเท่ร้านเมื่อกี้เจ๋งดีครับแต่ว่าราคาเดือดมากสตาร์ทมันสัก1,000 หยวนได้บ้างก็โดนร้านนี้ไปครับ No Made No Home ก็ลดเหลือสักตัวละ1,000นิดๆครับกางเกงก็พอรับได้ก็เลยซื้อมา
เป็นกางเกงขายาวแบบสบายๆสีน้ำตาลโอ้ยย่านนี้โคตรวัยรุ่นนะมีแต่คาเฟ่เจ๋งดีอะถ้ามารอบหน้าคุณนุ่นน่าจะอยากมาเส้นนี้นี่ผมยังเดินหาคายิ่งเซ็นเตอร์ไม่เจอเลยเนี่ย นี่มาย่านนี้เพราะว่าเขาอยากได้คายิ่งเซ็นเตอร์เนี่ยเดินหาไม่เจอ แต่ตอนนี้เราเจอของเราแล้วแหละดูแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องมีกลับไปร้านแรก วันนี้เหมือนเขาลดด้วยลดราคาก็เลยแบบพอบอกลดก็เลยต้องโดนนี่ยังดูอยู่เผื่อมันมีแบรนด์อื่น ไม่อยากรีบตัดสินใจครับเส้นนี้ดีมากเลยของแบบแฟชั่นบานเลยแต่เมื่อกี้ไปไคอินเซ็นเตอร์แล้วแต่ไม่ได้ของครับ ของจริงคุณนุ่นคิดว่ามันจะเป็นผ้ากำมะหยี่แต่ไม่ใช่ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินครับใครมาก็ต้องแวะมันเป็นเหมือนอะไรอาคารเก่าๆแล้วก็เขียนเชิงตู แล้วก็จะมีตากล้องครับ อันนี้เป็นเขตกั้นเลย เหมือนต้องจ่ายตังค์แล้วก็จะมีตากล้องถ่ายรูปสถานที่ตรงนี้ให้ตรงนี้โคตรเฟี้ยวเลย น่าจะหมดตัว นี่ผิดกับย่านที่เราไปเลยไอ้ย่านที่เราไปวันนั้นนี่ของกินค่อนข้างที่จะโลคอลแล้วก็โอสคูลมากอ่ะอันนี้ฟีลเหมือนสยามอ่ะร้านต่อให้เป็นหม่าล่าหรือเป็นอะไรมันก็จะดูใหม่ขึ้นแล้วดูแบบดูวัยรุ่นขึ้นอ่ะดูน่ากินอ่ะแต่รสชาติไม่รู้ว่า OG ป่ะนะเนี่ยมีไอติมแพนเดอร์มันด้าด้วยนะครับเฟี้ยวดีว่ะดีนะวันนี้มีเวลาเยอะมาเร็วนี่ก็ดูน่ากินดีนะมันคืออะไรหม่าล่าก๋วยเตี๋ยวหม่าล่าดูน่ากินเดียแลกินน้ำก่อนไม่รู้ว่าไอ้ร้านดังๆคนเยอะแต่ร้านนี้คนก็เยอะเหมือนกันบีไฟชะเป็นน้ำมะพร้าวกับแตงโมมันเข้ากันแปลกๆแต่กลิ่นมะพร้าวไม่ได้แรงมากอะฟิลเหมือนจะออกจากมะลิก็ไม่เชิงอะแล้วก็กินแตงโมเข้าไปด้วยมันก็สดชื่นดีเดินแล้วเริ่มร้อนเริ่มเหนื่อยก็เลยอยากหาน้ำนี่โชคดีคือลืมเอา power bank มาแบตจะหมดเพราะเราต้องเซิร์ชหาข้อมูลนู่นนี่นั่นแต่เดี๋ยวถ้าแบตหมดเป็นเรื่องเลยจ่ายตังค์ไม่ได้ไม่ว่ากลับบ้านไม่ได้เพราะเราจะเรียกติตี้ไม่ได้ครับโชคดีที่เจ๊เจ้าของร้านเขามี power bank ตอนแรกมันมี power bank ให้เช่าด้วยแต่กดแล้วมันไม่ออกดีเจ๊เจ้าของร้านมี power bank แล้วมีสาย iPhone พอดีปั๊มหัวใจน่าจะรอดอยู่เกือบไปแล้วเดี๋ยวลองมากินดูเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม่าล่าเขาบอกเดี๋ยวลองเผ็ดสุดเขาบอกว่ากินได้เหรอไม่รู้มันจะเผ็ดขนาดไหนมันจะเผ็ดเหมือนที่ไทยไหมนี่เรามากับเจคนที่เป็นสื่อรถบรรทุกมาเลเซีย แกบอกว่าเหมือนถ้ามานี่ถ้าไม่มีเพื่อนสื่อคือเขาก็อยู่แต่ห้องเลยเขาเหงาเขาเลยบอกขอมาเดินด้วยเขาก็ตื่นตาตื่นใจกับย่านนี้วัยรุ่นแบบมากๆอ่ะคือคนที่เชิญเรามาไม่รู้จักย่านนี้เลย เขาบอกว่ามีที่แบบนี้ในเฉิงตูด้วยเหรอก็บอกว่ามันที่วัยรุ่นหน่อยฟิลเหมือนสยามอ่ะดูนะจะโหดเหมือนกันนะเนี่ยรอดไหมวะเนี่ยกูเจ้าของร้านก็ใจดีอะเนี่ยพนักงานเขาบอกว่าเพิ่มเส้นได้นะถ้าไม่อิ่มจะเผ็ดไหมเนี่ยเป็ดแต่แบบโคตรมันหมายถึงว่ามันอาหารที่นี่มันมากเลยมันทุกเมนูYou like it? Yeah. Is it too hot? Too spicy? Not too spicy but Oh, it's good good. good อร่อยดีอ่ะอร่อยแบบแปลกๆอร่อยแบบมันๆ โอ้โห If you come back, bring the old spring scent, bring the rice steam and the half-spoken. I'll be here where the light got thin, where the quiet breaks. โอเคครับก็เมื่อวานต้องขออภัยตัดจบไปเลย พอสุดท้ายพอเราช้อปปิ้งแล้วเราลืมตัวครับ ไม่มีฟิลอยากถ่ายเราไปกลับไปร้านชื่อว่าบูมอนเต้ก็จะเป็นแบรนด์พวกแนวเออร์บันเอาท์ดอร์แล้วก็โกลฟคอร์คราวนี้เราก็เพลินใหญ่เลยครับลองชุดลองนี่ก็เลยถอดกล้องถอดไมค์ทุกอย่างเลย แล้วก็เลยตัดจบไปเลยครับจีนเฟี้ยวกว่าที่คิดเยอะเลยวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมกลับบ้านแล้ว
ก่อนที่จะกลับเราก็เลยมาเดินเล่นสวนสาธารณะที่เดิมที่เราวิ่งเมื่อวันนั้นนะครับแต่เรามีความรู้สึกว่าเราเจ็บเท้านิดนึงตั้งแต่วันนั้นที่ลองแผ่นคาร์บอนไปหน่อยนึงครับยังไม่หายเจ็บเท่าไหร่ก็เลยแบบพักวิ่งไปนะครับวันนี้ก็อาจจะมาเดินเล่นแถวๆนี้ก่อนที่จะกลับบ้านครับ Stay in the frame, stay in the rain. Paper lantern heart still calls your name. Stay in the frame, stay in the rain. Or high tide. เอาจริงๆนี้ถ้ามาหน้าหนาวน่าจะชิลกว่านี้ อันนี้ก็ชิลนะไม่ค่อยมีแดดแต่เหมือนฝนจะตกมันก็เลยอบเหงื่อพลักเลย ผมว่าในโซนนี้ของเฉิงตูหรือที่เรานอนเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีสวนสาธารณะตั้งแต่ตรงหน้าโรงแรมเรา น่าจะเรียกว่าสวนสาธารณะเสฉวนสปอร์ตพาร์คแล้วก็ข้ามสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งที่เราวิ่งวันนั้นนะครับก็จะเป็นแบบที่วิ่งแบบติดริมแม่น้ำแบบนี้บรรยากาศคือแบบสุดอะดีอะฝั่งตรงข้ามเป็นเมืองอะไรเงี้ยแล้วก็มีสะพานข้ามไปข้ามมาได้ จริงๆมันไปได้หลายสวนนะคือถ้าวิ่ง10 โลตรงเนี้ยผมบอกเลยเพลิน เดินต่อไปเรื่อยๆชิวๆครับ เดินรูทเดิมเหนื่อยแล้วก่อนกลับบ้าน Drifts down the frame. I heard your steps in the net. โอเคครับ ก็จบลงแล้วสำหรับทริปจีนที่มาเฉิงตูงานคาพัสนะครับ เรียกว่าเป็นการเปิดโลกใหม่ๆให้กับผมเองแล้วก็คงเปิดโลกให้กับเพื่อนๆบางท่านนะครับที่ไม่เคยมาดูงานที่จีนมาก่อน อันนี้ผมบอกเลยว่ามันก็ได้อะไรที่แปลกใหม่เราเพิ่งเคยเห็นนะครับอย่างเครื่อง K24 หรือเครื่องอื่นๆก็ตามที่พี่จีนของเรานะครับสามารถผลิตได้หมดแล้วอะไรต่างๆ OEM ทำได้ต้องเรียกได้ว่าทุกชิ้นบนรถเลยดีกว่าแต่มันจะหนักไปทางพวกรถใหม่ๆมากกว่าเนาะจริงๆถ้ามีพวกแบบกรอบเลนของซินเวียก็อยากจะซื้อเหมือนกันไอจริงพวกนี้ผมว่ามันน่าจะต้องดิวอันนี้มันก็เป็นฟิลเหมือนงานนะครับรวมพวกโรงงานที่ผลิตพาร์ทหรือของนะครับเกี่ยวกับรถยนต์รถบรรทุกนะครับ OEM ทั้งหมดมารวมกันที่งานนี้งานเดียวครับก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ทำอู่ทำร้านอะไหล่นะครับหรือกำลังจะหาธุรกิจอะไรสักอย่างนะครับในการไปขายที่ประเทศไทยปีหน้าก็แนะนำให้มางานนี้ครับคาปัสเฉิงตูมาลองดูแล้วก็มาดิวงานกันดูนะครับก็อาจจะได้ธุรกิจใหม่หรือว่าของกลับไปขายนั่นเองนะครับจบจากงานนี้เครือของเขาเชิญเราไปอีกที่หนึ่งนะครับที่อินโดนีเซียเดี๋ยวเราก็ค่อยพาเพื่อนๆไปชมนะว่าที่อินโดนีเซียมันจะแตกต่างกับที่จีนอย่างไรบ้างแต่ผมบอกเลยว่าตรงบรรยากาศที่จัดงานตรงเฉิงตูนี้สุดยอดแถมที่เที่ยวเลิฟมากนี่เป็นครั้งแรกในการมาประเทศจีนของผมนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีครั้งต่อไปแล้วแหละเป็นประเทศที่เหนือความคาดหมายนะครับเพราะว่าเราก็อยู่แต่ญี่ปุ่นมาตลอดสิ่งที่ยากมีเรื่องเดียวครับเรื่องภาษาสงสัยผมต้องเรียนภาษาจีนเพิ่ม ใครรับสอนบ้างผมพูดได้อยู่ไม่กี่คำเองเมื่อวานต้องพยายามพูดแล้วไม่งั้นไม่รู้เรื่องก็โอเคยังไงก็ฝากคลิปของ Street Python ไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยวันนี้เจอกันครับบ๊ายบายการที่จะมาถ่ายคลิปปิดต้องเหนื่อยเดินกลับไปไกลเลย ถ้ากลับอย่างไกลเหงื่อพัก Still